ผมมาต่อกับรีแคปองซองเต EP ที่7นะครับผมเอาเรื่ององซองเตก่อนตกลงคือใครวันนี้ตกลงคือใครพี่ว่าไม่ใช่ทิวแน่ไม่ใช่ทิวแน่ๆอะอันเนี้ยไม่ใช่แน่ๆแต่ถ้าตัวละครเท่าคือถ้ามันเป็นทิวมันไม่นั่งหาอะไรวุ่นวายถูกไหมแล้วนาทีมันก็ไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าอ๋อทิวเองนั่นแหละที่รู้ว่าเธอเป็นเธอแต่เธอจะโกหกทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบเอ้ยหรือมันที่มันอึ้งเพราะว่ามันรู้ว่าเป็นฉันวะที่แบบอึ้งแบบมีคนรู้แล้วว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยหรือแต่มันก็ไม่น่าที่นาทีมันต้องนั่งกันมานั่งกังวลป่ะถูกป่ะถ้านาทีมันรู้แหละว่าคนนั้นคือทิวอะถูกไหมเอาจริงถ้าเกิดรู้อยู่แล้วนะว่าทิวเป็นองซองเตแล้วเขาจะมาโกหกตัวเองว่าเป็นองซองเตทำไมอ่ะถูกปะนาทีต้องคิดว่าทิวประหลาดนิดนึงก่อนใช่ถ้าเกิดรู้อยู่แล้วว่าทิวเป็นองซองเตทำไมต้องเอาปัญหาเขาตัวเขาไม่ต้องมาจำเป็นว่ามาบอกว่าเขาเป็นองซองเตไงนี่เลยคิดว่านาทีอ่ะน่าจะรู้แล้วเท่าที่รู้เนี่ยเหลือแค่ผู้ต้องหา2คนที่ยังไม่ถูกเฉลยก็คือสายฟ้ากับอักแต่พี่ดูจากรีแอคชั่นของอักหลายๆอย่างนะพี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกคอนเซิร์นกับองซองเตเท่าไหร่แต่เขาแค่คอนเซิร์นคนที่เข้ามาในชีวิตของทิวอ่ะมันมีแต่ปัญหาคือกำลังคิดว่าอย่างเงี้ยถ้าอักมันไปเข้าใจภาษาฝรั่งเศสอ่ะมันก็ไม่แปลกที่อาจจะเข้าใจคำว่าองซองเตแล้วก็เขียนคำว่าองซองเตลงไปนะเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรื่องพยายามจะปูไปว่าจริงๆแล้วอักมันอาจจะมีความไปเรียนภาษาฝรั่งเศสมามันอาจจะเรียนแต่ตอนที่มันรู้ว่าทิวไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ได้แต่มันก็แบบแต่ตอนกลับมาเขายังไม่น่าจะรู้เพราะไอ้มองเตอร์ตอนแรกไม่เข้าใจแต่วันนั้นอาจจะเป็นการจุดประกายที่ว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าใจเขามากขึ้นก็เลยไปเรียนมาก็เลยเริ่มรู้ภาษาฝรั่งเศสมากขึ้นเป็นเวิร์ดใช่แต่เพิ่งมาเริ่มเรียนเพิ่งมาพิกอัพตอนทิวกลับมาเมืองไทยแต่ตอนนั้นน่ะมันเพิ่งเป็นช่วงแรกๆเลยพี่ว่ายังไม่ใช่พี่ว่าไม่น่าใช่อักเหรอตกลงพี่ว่าใครทิ้งแทนอยู่เหรอไม่พี่ว่าเขาเฉลยไปแล้วและตอนที่เขาวาดรูปในห้องสมุดเขาใช้มือขวาแล้วพี่คิดว่าคือเขาก็คงได้ยินแหละแล้วก็รู้ว่าเนี่ยนาทีอ่ะชอบถูกไหมทิวแต่พี่รู้สึกว่าสายฟ้าจะเป็นคนนั้นหรือจริงๆมันเป็นอย่างนี้องชองเตตัวจริงอ่ะไม่ปรากฏตัวเลยอาจจะไม่มีอาจจะมีแต่ไม่มีบทเพราะเขาไม่ออกมาเลยเพราะเขารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของการแค่เขียนลงสมุดอันนึงแล้วก็เป็นการตอบกันไม่ได้แคร์ว่าต้องเป็นกรามหาหรือเธอเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาจะเป็นคนเก็บตัวที่ฉันไม่ต้องบอกว่าฉันเป็นใครก็ได้และอักก็เลยบอกว่าเลิกสนใจคนนั้นได้แล้วแต่ฉันจะเป็นคนนั้นให้เธอเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นก็ได้นะแต่งงว่าเลยป่ะทำไมตัวอย่างไม่มีสายฟ้าเลยอ่ะคือถูกปะมันเหมือนว่าตัวละครสุดท้ายแล้วว่าในบรรดา4คนนะก็เหลือสายฟ้าอยู่คนเดียวใช่ปะแล้วสายฟ้ามาทรงดีมากไม่ได้แบบดูไม่แต่เข้าใจแต่ถ้าเป็นสายฟ้าแล้วมันเหมือนกับว่ามันมี EP หน้าที่แบบว่าผมรู้หมดพี่จะเข้ามายุ่งอะไรกับไอตัวทิวอีกใช่ไหมแล้วเหมือนกับมันไอตัวทิวก็ไปเขียนอีกรอบนึงอ่ะแฮมมันรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ทั้ง4คนอ่ะไม่ใช่องชองเตเลยมันเลยไปเขียนอีกรอบนึงเพื่อจะรู้ว่าใครอ่ะที่จะมาเขียนตอบมันอีกในห้องสมุดนี้แปลว่าพี่นาทีก็ไม่ได้รู้หรอกก็เป็นไปได้ว่าพี่นาทีก็ไม่รู้ว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยพี่นาทีอาจจะแค่อุปโลกขึ้นมาเองหรือเปล่าปวดหัวว่ะฉันว่ามันน่ารักฉันว่ามันน่ารักผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมใช่ที่เป็นคุณครูในห้องมันน่ารักอ่ะพี่รู้แล้วแหละมันน่ารักคนนั้นแหละเป็นน้องซองเตไม่รู้เลยคือว่าเรื่องนี้มันทำให้แบบมันไม่ค่อยมีคีย์ให้เราหรือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่พอยต์ล่ะพอยต์มันคือคนที่อยู่ข้างๆเธอแล้วก็ไม่ได้แบบหวังผลประโยชน์อะไรจากเธอนั่นแหละใช่แต่อย่างน้อยตอนจบมันควรต้องเฉลยแหละว่าคนนี้คือใครแต่คือเรารู้แหละว่ามันไม่ใช่พอยต์เพราะพอยต์มันคือว่าใครจะอยู่ข้างๆเธอเพราะว่า EP นี้เขาพูดกันแล้วว่าฉันจะอยู่ข้างๆเธอขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันอะไรเงี้ยก็จริงๆมันคืออักกับทิวแหละแต่ว่าอันนี้มันคือแค่สีสันแต่สำหรับเรามันก็เป็นสีสันนี้นะเพราะเราอยากรู้วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าตอนเรามันคือใครแล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะมันเขียนตอบไปตอบมาประมาณ2 ครั้งแล้วไงแล้วนี่ทิวยังจะเขียนอีกแปลว่าทิวก็ยังอยากรู้ว่าอีกคนนั้นคือใครปกติช่องเราขึ้นชื่อว่าเดาเก่งนะเรื่องนี้เดาไม่ออกเลยว่ะแบงค์แบบไม่รู้เลยว่าเป็นใครเขาเขียนบทได้แบบฉันงงมากว่าตกลงตัวไหนเป็นใครเดาฉีกแล้วก็ไม่ใช่อะไรงงจบเรื่ององซองเตมันเรื่องความรัก2 คน EP นี้ยังว่า EP นี้ครับว่าตัวละครทิวมันมีความคล้ายๆกับบุคลิกของคนที่เหมือนกับฉันไม่ยอมบอกชอบเธอก่อนหรอกฉันต้องให้เธอบอกฉันก่อนทำยังไงก็ได้เธอบอกฉันก่อนมันเป็นตัวละครแบบนั้นนะมันจะมีความเป็นเหมือนสัก20 ปีก่อนอะอารมณ์เหมือนตัวละครผู้หญิงนางเอกสมัยนั้นที่เราจะเข้าใจฟีลลิ่งไหมพูดไปไม่ได้ความรู้สึกมันต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ฉันมันต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งพูดนะบอกรักเราก่อนไม่ใช่เราจะมาบอกเขาก่อนอะไรเงี้ยแต่พี่ว่านะโดยรวมแล้วคำพูดที่เขาพูดอ้อม
มันก็คือการบอกรักแหละแต่ไม่มีใครยอมรับว่านี่คือความรู้สึกจริงๆนะแล้วเธอล่ะรู้สึกยังไงใช่แต่เขาก็จะมีบางโมเมนต์ที่แบบเหมือนกับว่าทิวเขาก็มีการมานั่งคิดนะว่าอักพูดแบบเนี้ยมันคือการชอบเราหรือเปล่าวะเขาพยายามจะคอนเฟิร์มตัวเองก่อนคือเขารู้สึกว่าถ้าเขาเป็นคนที่ไม่เฟิร์มเลย 100% เขาจะไม่ยอมแบบบอกอีกคนนึงว่าฉันชอบเธอเหมือนกันไม่หรอกเพราะพี่ว่ามองว่าความรักนี่มันเสี่ยงนะถ้าเรามองว่าคนนึงอ่ะเป็นเพื่อนเรามาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีเพื่อนเยอะอ่ะเขาเป็นคนนึงที่แบบเฮ้ยเข้าใจเราแล้วเขาอยู่ข้างบ้านเราแล้วเขาเป็นคนดีถ้าเราทำอะไรไปแล้วมันทำให้เกิดความผิดพลาดแล้วความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมันหายไปเขาไม่อยากจะเสียคนนึงเข้าใจมันน้ำหนักมันยากเหมือนเธอมีเพื่อนสนิทมากๆคนนึงแล้วถ้าเป็นคนเดียวในเมืองไทยอย่างเงี้ยเธอคงรู้สึกว่ามันอยู่ในเก็บความรู้สึกไว้เองเหมือนพี่แอดถ้าเป็นสายพี่แอดอาจจะเก็บเลยไม่ยอมบอกไม่เสี่ยงดีกว่าเลยจนกว่าเขาจะบอกเราก่อนเองว่าเขาชอบอะไรเงี้ยเราจะบอกโอเคฉันรอเธอมานานแล้วแต่มันก็เสี่ยงนะบางคนไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้นะถึงถ้าอีกฝ่ายชอบก่อนอ่ะก็จะแบบพอเป็นแฟนกลัวว่าอนาคตถ้าเลิกกันมันจะได้เป็นเพื่อนกันอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายนะถ้าไม่เซย์เยสวันเนี้ยก็คือไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะเพราะถ้าอีกคนมันบอกชอบไปแล้วอะไรเงี้ยความสัมพันธ์มันแต่พี่ว่าถ้าวันนั้นนะทั้งสองคนยอมพูดกันจริงๆว่าชอบกันนะพี่ว่าณตอนนั้น2คนก็ยอมที่จะเสี่ยงเอาความสัมพันธ์มาลองแบบเดิมพันกันดูว่ามันจะไปแล้วเป็นยังไงEP หน้าเนี่ย8แล้ว EP 8แล้วน่าจะเริ่มเสี่ยงแล้วผมรู้สึกว่าตัวอักเองก็ไม่อยากจะทนเห็นทิวไปนั่งตามหาไอ้เตะพวกนี้ฉันแบบทนไม่ไหวจริงๆอ่ะทิวอ่ะทำแบบนี้มันคือการวิ่งหนีนะมันเหมือนวิ่งหนีปัญหานะทั้งที่ปัญหามันไม่ใช่ที่องชองเตอ่ะปัญหามาอยู่ที่อักคนที่อยู่ข้างๆเธอถึงรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนที่พี่แอบพูดคือแค่ว่าทิวมันรู้ตัวแหละว่ามันไม่ได้ชอบใครในองชองเตนี้หรอกแต่มันกำลังเอาองชองเตเนี่ยมันเป็นคอนดิชันในการว่าเมื่อไหร่มึงจะบอกชอบกูอยากจะเทสมึงเมื่อไหร่มึงจะบอกชอบกูสักทีมันเป็นข้ออ้างอ่ะมันถึงไม่ยอมหยุดสักทีไงพยายามจะเหมือนกับหาไปเรื่อยให้แบบดูแล้วก็ดูอาการอักไปเลยว่าอาจจะรู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ยกลายเป็นข้ออ้างแต่พี่ก็รู้สึกเสียใจแทนอักเหมือนกันนะก็ถ้าเรามันเป็นเรื่องเรา2คนนะเราควรจะเคลียร์กัน2คนไม่ควรจะเอาอย่างอื่นหรือใครคนอื่นเข้ามาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่ก็ยังจะเอาตัวเองไปเสี่ยงไปทำเอาแบบให้เกิดให้เจอปัญหาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องตัวเองไปเสี่ยงเข้าใจแถมว่าไม่แน่เพราะถ้าสมมติยิ่งมารู้ว่ารู้ตัวอยู่แล้วนะว่าไม่มีใครใช่ในนี้แล้วทำไมถึงแบบต้องทำอะไรขนาดนี้ไม่เป็นตัวเองเป็นไปยุ่งกับตรงนั้นอะไรเงี้ยอาจจะโกรธแต่ไม่รู้เรื่องมันจะถึงขั้นนั้นป่ะนะบางทีเรื่องอาจจะแบบใส่มากจนแบบไม่ต้องไปเล่าถึงประเด็นแบบว่ามานั่งคิดตกผลึกอีกทีว่าเธอดีเธอไม่ดีอาจจะแค่รอวันเวลาที่แบบปล่อยความพังพรูในหัวใจออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ยังหวังอยู่อีก1ปมนะปมเมเจอร์วรรณคดีเนี่ยจะยังอยู่ต่อไปหรือโดนปิดเพราะมันหายไปแล้วนะตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อเนาะว่าเมเจอร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันที่เหมือนกับว่ามันปูเหมือนกันมาแป๊บเดียวเลยก็แบบดูหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่หวังลึกๆว่าอาจจะย้ายเมเจอร์มาเรียนกับทิวพอเริ่มสนใจภาษาแล้วไงเริ่มเรียนภาษาอาจจะชอบวรรณคดีมันย้ายไม่ทันแล้วแหมไม่ได้มันแก่เกินแล้วแต่สามารถนั้นเราเสริมกันได้มากกว่าแต่เขาไม่ควรจะทิ้งปมนี้นะฉันอยากรู้เขาจะกลับมาหรือเปล่าไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะตอนเนี้ยคือมันเข้าใจว่าหลายๆคนที่อ่านนิยายเข้าใจว่าตอนนี้บทมันออกไปจากนิยายมากแล้วคือในนิยายมันไม่ได้มาทรงนี้แล้วคือคนก็มืด8ด้านพอกันว่าตกลงเนี่ยยังไงจะยังไงกับทางจะใครจะเป็นองชองเตกันแน่ฉันงงอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มออกไปทางทะเลแล้วเหมือนใช้ชื่อนิยายเดียวกันอ่ะชื่อเรื่องเดียวกันแต่ว่าพล็อตเรื่องไม่เหมือนกันละทีนี้แฮมกำลังคิดว่าในมุมของนักเขียนเขาคงต้องรู้สึกว่าเขาก็ต้องอนุญาตให้มีการปรับอะไรตรงนี้นะแฮมรู้สึกว่าถ้าในมุมของนักเขียนอาจจะถ้าเล่าตรงไปตรงมามันอาจจะดูไม่สนุกไงมันอาจจะไม่สนุกแต่ผมว่ามันอาจจะรู้ง่ายไปหรือเปล่าหรือดูแต่เหมือนกับว่าไม่รู้ว่านักเขียนเขาเขียนใครเป็นองชองเตไงก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนแรกสุดมันเป็นใครคือองชองเตอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องนี้พยายามจะทำให้มันดูแบบถ้ามันตรงเป็นคนนี้ไปตรงๆมันก็ดูง่ายไปฉันไม่อยากให้โฟกัสกับองชองเตฉันให้โฟกัสกับมุมอื่นแทนอย่างนี้อาจจะเป็นเทาๆแล้วก็ไม่บอกก็ได้ว่าสุดท้ายก็ไม่รู้แต่สิ่งที่แมทเทอร์ก็คือฉันชอบเธอชอบฉันก็จบแล้วเพราะดูสไตล์เขานะเขาเล่ามาตั้งแต่ต้นคือเขาเล่าไปแล้วว่าอักชอบทิวชอบอักอ่ะคนดูมันรู้แล้วไงเพราะฉะนั้นมันไม่อยู่ที่เรื่องของที่เหมือนที่เราพูดแต่ EP แรกว่ามันไม่ใช่องชองเตเลยเขาตั้งใจจะเล่าแบบนี้อยู่แล้วอ่ะคือองชองเตเป็นแค่องค์ประกอบในการพุชตัวละครเฉยแต่ถ้ามันจะหักมุมมากเลยนะถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่ทิวก็อักเนี่ยเป็นองชองเตแล้วเป็นคนเขียนตอบจริงๆหรือจะตอบเองหรือจะเป็นอักนี่แหละแอปตอบให้ก็ฉันก็ใช่ฉันพูดถ้าอย่างไรคือดีเลยผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นทิวตอบเองแล้วเหมือนกับที่คืออย่างนี้คืออยู่ในแผนฉันมาตั้งแต่แรกแล้วที่จะทำให้เธอมาชอบฉันหรือถ้าเป็นอักเนี่ยก็ถ้าอันเมื่อกี้ถ้าเป็นทิวถ้าเป็นอักก็จะกลายเป็นว่า
เหมือนกับแบบฉันไม่ยอมบอกสักทีฉันพยายามจะเขียนเธอแต่ให้เธอรู้เองหรือฉันไม่ยอมฉันคิดว่ามันไม่สำคัญเธอทำให้มันดูสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะดูตอนแฟลชแบ็กมันย้อนกลับไปแต่ถ้าณวันนี้จะให้เลือกอยู่นะฉันก็ยังคิดว่าเป็นอ่ะเพราะแรกๆฉันก็เดาว่าเป็นอ่ะอยู่ใช่ไหมแล้วฉันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ฉันก็กลับมาออปชั่นเดิมคำตอบแรกน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกสุดแต่เมื่อกี้ซีนตอนจบงงคือซีนอะไรมันโดดขึ้นมาไงเลยไม่แน่ใจตอนแรกคิดว่าจะขายของที่แบบไอติมพะโล้ไอติมพะโล้แล้วเป่าคอเลยไม่แน่ใจมันคืออะไรตอนแรกคิดว่าเป็นไซส์สตอรี่มันโดดมากหรือว่าจริงๆมันคือ EP ต่อไปแล้วแต่มันตัดผิดฉันไม่รู้ว่าคืออะไรไม่ใช่ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้มันเป็นชุดเดียวกันแล้วยังเห็นคิ้วกระเป๋าใช่มันคนละชุดแล้วอ่ะมันเป็นกระเป๋าอะไรคุณฟิล์มแต่เขาขึ้นผู้กำกับมาแล้วนะใช่ตบจอแล้วน้องฟิล์มดูอยู่ที่เป็นผู้กำกับน้องฟิล์มช่วยมาคอมเมนต์ให้พี่หน่อยซีนนี้มายังไงหรือว่าแกมมี่จะขายไอติมพะโล้หรือแกมมี่จะขายอะไรช่วยบอกพี่ด้วยพี่งงแต่ถ้าถือว่าถ้าบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเข้าใจใน EP ถัดไปเดี๋ยวรอดูอะไรเงี้ยช่วยพิมพ์พี่นิดนึงนะอย่าบอกนะว่าจะขายไอติมพะโล้จริงๆหรือว่าดูอยู่โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามได้ต่อใน EP หน้านะครับกับอองซองเตแล้วก็ติดตามด้วย4ช่องทางกับช่องเรา YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย